นี้9:47 นาทีอุณหภูมิประมาณ19 องศาแบบในวันที่ฝนโปรยปลายมากแล้วยังไงต่อข้ามถนนเรามอไซค์ไม่ดูเราเลยโอ้ยลมแรงมากเลยตอนนี้อยู่หน้าร้านขนมปังขุยไส้โสไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าแต่ว่าคิวถ่ายรูปคนเยอะมากเลยไอ้ร้านเหลืองๆที่เขาฮิตๆกันเราคิดว่าจะมีที่นั่งแต่ไม่มีเราไม่รู้ว่าจะต้องสั่งยังไงด้วยแต่ร้านน่าจะต้องสั่งน้ำดูอ๋อเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยหรือว่าเขามาถ่ายรูปกับกาแฟเฉยเขาบอกว่ามากินบ้าหมี่อะไรอะที่ร้านนี้เขาก็ไม่กินอ่ะไม่มีเป็นแบบประมาณตรงนี้มันก็แบบไหลนี่เราก็ได้ขนมปังใช่ไหมขนมปังเนาะมาแล้วนะตอนนี้เรากำลังเดินไปหาร้านชาชื่อชาไข่มุกชื่อดิงทีก็เรากำลังข้ามโอเคเย้ในที่สุดเราก็ข้ามถนนได้ยังไงต่อดีเรานี่เมื่อกี้ก็แบบไปซื้อลมต่อราคามาด้วยจากตอนแรกแบบคิด80,000เวียดนามดองนะคะเราต่อมาจนได้ในราคา60แหละ60,000ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนี่เป็นเงินไทยก็ประมาณกี่บาทนะ80ประมาณ85 บาทไหนอ่ะไปมีความโนสนโนแคร์ทางมาลายมากเราจะมาข้ามกลางกี่แยกเนี่ยมีความผจญภัยเล็กน้อยอันนี้คือหน้าตาขนมปังที่ได้มาจากร้านสีเหลืองๆเมื่อกี้นี้มีผักด้วยอ่ะพี่ฟ้าสั่งเมนูอะไรไปประมาณเท่าไหร่39ได้39อ่ะ37ดองมันคือร้านชาไต้หวันยังไม่รู้รสชาติเป็นลองเป็นนะคะพี่ซันดี้ยังไม่ได้กินอร่อยใช่ไหมล่ะหน้าว้าวอ่ะคนญี่ปุ่นด้วยเล่นใหญ่มากค่ะดีไหมชาจัดว่าดีนะคะจัดว่าดีไม่หรอกเรากินชาธรรมดาแล้วมากนะคะไข่มุกดีไหมก็อาจจะเพราะว่าเราสั่งหวานมาแบบเอ้าความหวานน้อยได้ด้วยเหรออุ่นมีให้หรอความหวานจริงไหมเห็นรู้เรื่องเล่นใหญ่อีกคนใช่เผ็ดอร่อยดีจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรกาวี่ชิคเก้นอะไรสักอย่างไหนก็อร่อยดีติดเผ็ดหน่อยแต่ด้วยความที่ไม่ชอบกินผักก็แต่ว่ากินได้ขนมปังมันแบบออกกรอบขนมปังกรอบมากแต่แบบมันเผ็ดอ่ะใช่แบบเผ็ดเลยกำลังคิดดูว่าจะไปซื้อชาดีไหมดูไม่ได้
ไม่ยังไม่ยุ่งเลยเราจะไปเก็บของไปไม่เราจะไปในเกมมาต่อ นี่ อันนี้คือเป็นวิวหลังร้านชา ไปในเกมเสร็จแล้วเราจะมากินข้าวในเมืองก็ไปที่เสร็จจะได้กระเป๋า หมดแหละ ยุ่ง ตอนนี้เราก็ออกจากร้านดิงทีมาแล้วนะ ต่อไปเราจะไปน่าตลกมากเลย ไปอะไรนะไฮเดนเดียด้วยสภาพฝนแบบโรยปลาย ไปเอาข้ามถนนอีกแล้ว สภาพแบบ เออ ฝนตกหนักแล้วมีลมหนาวเลย จริงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงทุ่งไฮเดรเดียแล้ว ด้วยสภาพฝนตกไหนๆก็มาแล้วก็ต้องลุยฝนถ่ายทำงานลำบากมากฝนตกก็แซนดี้คือยกความทุ่มเทให้แซนดี้ค่ะแบบฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ร้านแอนคาเฟ่ นี่คือสั่งกาแฟมาแอนสเปเชียลเดี๋ยวชิมให้ทุกคนดู แก้วกระติกหนึ่ง นี่เขาบอกว่ามันมีครีมอยู่ข้างใน เดินไม่ถ่ายแก้วอ่ะ มันจะต้องละมุนมากๆแน่นอน เล่นใหญ่ไหม ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ทำไมอ่ะไหนบอกว่าพิเศษ นายดูอึ้ง ขมชัดมันไม่ละมุนอย่างที่คิดอะทุกคน ๆก็อาจจะเหมาะกับคนที่กินเป็นคอเอสเปรสโซ่นะคะเราเป็น ซึ่ง คนคออ่อนไง มันมีแค่เอสเปรสโซ่กับครีมค่ะ มันมี ไม่ ครี ได้ฟัง ม เหรอตอนที่เขาบอกอ่ะ มันมีครีมนะมันควรจะนุ่มกว่านี้ดิวะพอแล้วไหม นี่ส่วนของเราเป็น จริงๆมันเต็มแก้วนะ แต่ เอ้ยนี่สวยไปดิเนี่ยอุ่นวายอยู่คนเดียว เออเรื่องนี้เดนจะไม่ยุ่งแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบว่าตอนนี้รออาหารอยู่ ใช่ ตอนนี้เราอาหารอยู่ ตอนแรกเราไปอัพคาเฟ่ก่อน แต่ว่ามันปิดวงหักก็เลยต้องมาตบกับแอน ก็เลยไปถ่ายวิวมา เหมือนแบบแอบรอบๆเข้าไปในร้านเขาแล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปกัน นี่อาหารเรามาแล้ว โอ้ โอเค อันนี้คือของเดือนเหรอ อันนี้ของพี่สุด ไม่อันเนี้ย ไม่เอานะของเรา อ๋อ โอเคเอ้ยอันนี้น่ากินมีลูกไตอาหารเวียดนาม เหมือนเรามากินอาหารอิตาเลียนกันที่เวียดนาม อัน นะคะ นี้เป็นอิตาเลียน เรากินอาหารเวียดนามมาหลายวันแล้วไม่เป็นไรหรอก สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็คืออาหารเราหมดไป2 จานแล้วนะคะ ก็คืออันเนี้ยคือแบบว่ามาอย่างสุดท้ายเลย เออ แล้วก็คืออันนี้คือมาพร้อมกันแต่คืออันนี้แบบขายดีสุด คือแบบโดนแย่งแต่คือเจ้าของเมนูนี้ก็ไปแย่งอันนี้แล้วสุดท้ายเขาก็แบบมากินของเขา ด้วยสีหน้าแบบนี้ อิตาลีและสปาเกตตีของเขา ดูสีหน้าคนกิน อร่อยมากๆค่ะ ดูเมนูที่สั่งมาคือ2 อย่าง ความอร่อยนี้คือแบบเต็ม เต็ม 10ให้เท่าไหร่คะ
ให้เขาเหลือเครดิตไปบ้าง แฮปปี้ใช่ไหม ทุกคนมีความสุขเราก็ดีใจ คือฝันเห็นวันนี้คิดว่าเซฟสุด เต็มไหมล่ะโรเมโต้ซอสพาสต้าโรเมโต้ซอสตอนต้องได้กินน้ำมันอร่อยมาก เราจะมาดูกันนะคะว่าบิ๊กซีเวียดนามจะเหมือนบิ๊กซีประเทศไทยหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกคือเราจะมาถ่ายรูปชิวๆข้างบนแต่ว่าฝนตก เราเลยเปลี่ยนใจลงมาข้างล่างแทน ข้างหลังนี้น่าจะเป็นโรงหนังนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือที่นี่ภาษาอังกฤษน้อยเหมือนกันนะอ่านป้ายภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เลย กระสีเขียวหนาว กินอยู่นะแต่นี่เอ้ยแหนมเนืองพี่หรือเปล่านะไม่น่าใช่ หลังไปบิ๊กซี กำลังไปบิ๊กซีกันนะคะคนเยอะใช้ได้ เห็นไหม ตอนนี้ก็ออกมาจากบิ๊กซีแล้ว อยู่ตรงลานระหว่างดอกทานตะวันกับดอกอะไรไม่รู้ ดอกบัว มันไม่ใช่ดอกบัว มันอะไรนะอาร์ติสอะไรของอะไรนะ ช่างมัน ดอกบัวก็ดอกบัว คือเท่าที่อ่านรีวิวมาเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นที่นี่ ก็จะมีของขาย ด้านขวาจะเป็น อยู่ตรงข้ามเล็ก เรามาตามหาร้านพิซซ่าที่นี่ ก็รอลุ้นอยู่ว่าเราจะได้กินไหม แล้วอีกอย่างฝนมันตกทั้งวันเลย ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นวัยรุ่นเวียดนามมาที่นี่เท่าไหร่ น่าจะมีแต่นักท่องเที่ยวอย่างเราๆนี่แหละค่ะที่มา เพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวเขาก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่กับอี คนขายก็ยังอยู่ อืม แย่งคิวไอคิวอีกในคิวเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราก๊อปรูปมาว่าทิวเด็กเขาทำท่าน่ะ อ๋อโอ้ยลมวิวลมหนาวมาก ต้องทำท่านี้ เตะขา อันนี้ไม่ใช่ร้านพิซซ่าสักหน่อย ไม่ไหวนะ นี่เป็นร้านผักย่าง อ๋อ มีพิซซ่าด้วย ถึงแล้วเดินมาเรื่อยๆจะกินข้างนอกหรือว่าจะเข้าไปกินข้างใน ไม่เข้าอ่ะมาถ่ายรูป กินไหม ยินดิผมไปหาพิซซ่า นี่ไงพิซซ่า พิซซ่าอะไรนะแค่รูป พิซซ่าดาราอ้าวทำไมพูดไทยได้ ใช่ไหมพิซซ่าเราพิซซ่าต้องรอ มีหลายร้านเลย ก็ ต้องมาลอยกระป๋องเราเนี่ยได้ยังเอากล้องไหนนะอ้าวถึงคู่อ่ะถึงคู่อ่ะ มันชมพูโว้ยโอ้มีความลมมาก ไม่ไหวอะไรนี่เขาไม่ไหวไปไทยเดนเยียกลางพายุเข้าไปแล้วโอ้ยแถวนี้ไม่มีไทยเดนเยียให้ถ่ายไปทางรถไก่ ตากล้องเราพร้อมแล้วนะคะ แล้วนี่ก็นางแบบเราพร้อมหรือยัง เดือนไง
bảo nó lốt 2 sữa ở đấy. Cảm ơn. ต้องพูดอะไรหนาวแล้วคิดไม่ออก พิซซ่าไม่ใช่พิซซ่าญี่ปุ่น Sữa đậu nành nóng chực. น้ำเต้าหู้ นันเต้าหู้อุ้ยอยากกิน เอาดิ วัน 1 ly sữa hay của anh? Sữa đậu nành vô đây ngồi đi em ơi. Sữa đậu nành nóng ráo đi chăng nữa em ơi. Anh gì vô đây ngồi đi anh.เขาหิวเหรอ หิวเหรออีกินสปาเกตตีหมดเธออะAnh chén sữa đậu nành vô đây ngồi đi anh. รับ